สวัสดีครับอยู่กับช่องเอกนครทัวร์มื้อนี้พามากินเหลาทะเลครับนี่มาเบิ้งน้ำกันนี่ครับพี่น้องเหลาทะเลครับเหลาทะเลรอบดึกมากินข้าวเด้อมากินข้าวครับมื้อนี้ข้าวปุ้นครับนี่พันกระพักนี่ผักคอดสุดยอดครับมื้อนี้ลูกชิ้นพร้อมลูกชิ้นเนื้อมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง FC ทั้งหลายครับพี่ปานาอาเอาอ่านเอาอีเมลมากินน้ำกันรอบดึกครับนี่3 ทุ่มเลยสุดยอดมากินน้ำกันครับFC ครับ FC ชาวไทยชาวลาวและชาวต่างประเทศครับขออนุญาตใส่มือด้วยครับเด้อที่บทถนัดแล้วนะง่ายๆเลยครับสุดยอดเฮ็ดเองกินเองครับมันกุ้งครับตัวใหญ่แซ่บครับแซ่บมาFC ไทย FC ต่างประเทศกินน้ำกันได้เห็นว่าเป็นกินอย่างยังคอมเมนต์มาเลยครับบอกสูตรเทสสูตรแซ่บเองกินเองอร่อยเองสดใหม่ประเทศนี้ดีครับกินหลายๆครับผิวพรรณสวยงามครับนี่ครับพี่น้องเห็นโมนี่เห็นว่านี่สุดยอดสุดยอดแค่ครับไก่ครับตัดเองกินเองถึงไก่ไหมครับนี่ถึงวางเล่นหมูสิ้นเนี่ยครับแซ่บมันซ่อนผักครับนี่ผักสดๆนี่ผักทอดนี่ครับกินกับยังกับแซ่บนี่ครับขั้นแรกใส่ข้าวปุ้นก่อนนี่พอดีกับสีสันเนี่ยครับนี่ครับมันสีสันนี่นี่ครับ
องกินยังนะ เนาะสุดยอดอีนี้แสบอีนี้ครับ ซ้ำแน่ แสบนัวไม่กลัวใครบ่แมนบ่แมนบ่แมนขาดแท็กซี่ครับขาดแท็กซี่ขาดปักแตงครับไม่ได้ไปซื้อครับ มันแพงช่วงนี้เริ่มกินเนี่ยมันถือ พักชื่อทาแหงข้าวปลูก แท็กซี่ทาเขาปลูกปลาหมึกครับโอ้ยไงหลุดมานี่ลองเบิ้งเด้อพี่น้องแซ่บเนี่ยสนใจครับสนใจต้มน้ ตามมีส้นได้ครับแซ่บตามนี้ ำตัวแห้งตัวละคร สดแห้งมาเลยครับสมัครสดพอดีพองามแต่แซ่บๆรสสุดยอดครับสุดยอดเลยอาหารสิงโตอีกแล้วปลาหมึกครับนี่นอนนวลหมึกสดๆนี่เบิ่งแน่นวลใหญ่ๆบอกว่ามันนี่ครับเบิ่งแน่โอ้ยเฮีย ลองเห็นเป็นไรด้วยมั้ย ลองเห็นเบิ่งใดครับพี่น้องผู้ใดติดตามผู้ใดรับส้มครับอยากกินลองเห็นเบิ่งใด แบบนี้นะเลยอยากได้สูตรเมนมาเด้อแกะเป็นไงย่ำเตา ผู้ใดอยากได้สูตรสมตำสูตรยำสูตรเกาเหลาพักเมื่อใดครับคอมเมนต์ใต้คลิปเมื่อใดครับแซ่บดีครับมือเบิ่งสีสันได้เลยครับทุกอย่างครับชิมได้ครับต้นใดฮอนหน้าแซ่บมากินน้ำกันสุดยอดครับสุดยอดนี่มาเพชรครับแป๊บนึงขอบคุณไทยขอบคุณ FC ต่างไทยต่างประเทศลาวนั่นเลยครับเด้อแต่ผมขอจิตจบคลิปเพียงซ้ำนี้ครับขอกินก่อนครับมันบดสะใจครับตรงนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ